พี่น้องอันนี้กระพ่นเห็ดไข่สุปีบ่ออกเด้พี่น้องพ่นนี่ค่อยๆมาเขาเลยเห็นอิหยังขาวๆมาเบิ่งคนเป็นเห็ดไข่เป็นพี่น้องเหลือหอยกินได้นี่สุปีบ่ออกเลยพี่น้องเบิ่งกำลังออกสิพี่น้องเต็มนึงพี่น้องจะเบิ่งพี่น้องมันกำลังออกก้อนนี้สุปีบ่ออกจะเสียเด้พี่น้อง